อุ้ยสวัสดีครัสวัสดีครั บ บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เด็กดีไลฟ์ค่ะ เย้ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ชาวเด็กดีรีเควสมาเยอะมาก อย่าว่าแต่น้องๆในเพจ พี่ในออฟฟิศเองก็ถามทุกวันว่าเมื่อไหร่คู่นี้จะมาอีก วันนี้เราจัดให้แล้ว เราพาเขามาแล้วเนาะให้แนะนำตัวแล้วก็ทักทายน้องๆชาวเด็กดีกันเลยดีกว่าค่ะ ครับผมสวัสดีครับพี่พีกิจครับ สวัสดีครับบิวกินครับ โอเคทั้งพีพีแล้วก็บิวกินเราเคยเจอกันมาแล้ว ตอนที่แปลรักภาคแรกสิเขาเรียกว่าอะไรพาร์ทแรกเราเจอกันแล้ววันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว เพราะอะไร เพราะ เรามีพาร์ทสองใช่ไหม พี่เอกเขาวางคิวมาก็เลยเจอฮะ เราเมนชั่นชื่อเขาได้เลยเหรอ เอ๋ไหนก็ไม่รู้ไง มาวันนี้เรามีพาร์ทสองแล้ว หลังจากเจอกันมาในพาร์ทแรก เราสามารถแบบพูดอะไรเล่าอะไรสปอยอะไรเกี่ยวกับพาร์ทสองให้น้องๆชาวเด็กดีติดตามกันได้บ้างไหมสำหรับในคืนนี้ ไม่สปอยดีกว่าเนี่ยอีก3 ชั่วโมงได้ดูแล้วครับ เล่าเป็นแบบคร่าวๆละกันว่าแบบอีก3 ชั่วโมง และก็ทุกอาทิตย์หลังจากนี้จะเจอกับอะไร ก็จริงๆอย่างที่ทุกคนรู้เลยครับพอจบแปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ทหนึ่งมาเราก็เว้นระยะกันมาตอนนี้ประมาณ6 เดือนแล้วเนาะเพื่อที่เหมือนว่ามีการถ่ายทำเจอปัญหาเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างนี้ครับตอนนี้ก็วันนี้แล้วเป็นวันที่แปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ทสองเนี่ยจะออนวันแรกนะครับก็จริงๆก็คือต่อจากพาร์ทหนึ่งเลยพอจบที่เต๋อกับพวกเอ๋เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พาร์ทสองมันก็จะเป็นเช็คมาร์กแรกมันก็คือเต๋อกับเอ๋เริ่มเป็นแฟนกันย้ายเข้ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพใช้ชีวิตมหาลัยคนละที่กันมีสังคมใหม่ๆแล้วก็เหมือนกับว่าแต่ละ EP ก็จะเป็น EP ละปีแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆมีพัฒนาการในการเติบโตในชีวิตในทุกๆมุมมากขึ้นทั้งความสัมพันธ์เพื่อนสังคมใหม่ๆการศึกษาความฝันอะไรเงี้ยการค้นพบตัวตนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับอุ้ยเป็น EP ละ1 ปีเลยเหรอในเรื่อง ใช่ครับ EP ละ1 ปีครับ จริงๆ EP มีชั่วโมงกว่าๆไม่ใช่1 ปี1 ปีก็จะนานเลยดู แต่ฉันว่าแฟนคลับเขาดูกันได้นะ EP ละ1 ปีอย่าท้านะ แต่คนถ่ายออกไม่ไหวแล้วนะ แต่คนถ่ายไม่ไหวเลยมีทั้งหมดกี่ EP บอกได้ไหม บอกได้ครับมี5 EP ครับ มีทั้งหมด5 EP 1 ชั่วโมงดูกันไปเลยอิ่มๆเต็มใช่ครับชั่วโมงกว่าๆครับ ๆชั่วโมงกว่าๆด้วย เหมือนพัดจะประมาณชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงครึ่งไม่เกินชั่ว ประ โมง มาณนั้น 62 นะครับน่าจะ ประมาณเนี้ยครับ เราก็ไปลุ้นกันละกันว่าจะมีกี่นาทีบ้าง ถ่ายทำจบไปแล้วเรียบร้อยครับ ใช้เวลานานไหมรอบนี้ มันเหมือนมันเว้นๆนะครับก็จริงๆเราเริ่มกันตั้งแต่ธันวาเนาะแล้วก็ถ่ายกันประมาณ3 คิวอะไรเงี้ยแล้วก็เว้นยาวมาอีกทีก็กุมภาถ่ายจนจบแล้วก็มีมาถ่ายเพิ่มช่วงเมษาอีกประมาณ 2-3 คิวอะไรเงี้ยครับเพิ่มเติมก็คือถ่ายแบบถ่ายกันมาเรื่อยๆเก็บแต้มมาเรื่อยๆว่างั้นพอถ่ายจบปุ๊บรู้สึกไงแบบเป็นความรู้สึกแบบโล่งใจหรือว่าใจหายสำหรับรอบนี้ก็ทั้งคู่นะครับที่จริงก็โล่งใจด้วยที่รู้สึกว่าเราหายเหนื่อยแล้วเราก็ได้เริ่มพักแล้วแต่ว่าที่จริงก็รู้สึกใจหายเหมือนกันเพราะว่าที่จริงทั้งตัวพี่กับกินก็อยู่กับคาแรคเตอร์นี้มาประมาณเกือบ2 ปีเนาะที่ตั้งแต่พัฒนาบทแต่แรกเลยจนถึงตอนนี้ก็ที่จริงมันใกล้จะจบเป็นตัวของ BKPP Project แล้วอันนี้ก็เป็นตัวน่าจะเป็นรองสุดท้ายเนาะเท่าที่เหลือก็น่าจะมีแค่แฟนมีตแล้วก็แฟนไซน์ครับแล้วตัวบิวกิ้นล่ะเป็นไงเราหนักไปทางไหนระหว่างโล่งใจกับใจหายผมว่าทั้งสองแหละคือจริงๆพอเราตั้งใจทำอะไรมากๆแล้วเราเสร็จภารกิจจากการทำมันแล้วเราก็คงโล่งใจนะครับว่าเราทำมันไปผ่านแล้วเว้ยไปแบบโล่งใจว่าเราทำมันสำเร็จแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆก็ใจหายตรงที่พอเรารู้ว่าอันนี้มันเป็นพาร์ท 2แล้วมันก็เป็นเหมือนจุดจบของแปลรักฉันด้วยใจเธอไปแล้วไม่มีพาร์ท 3แล้วเหรอไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ไม่เดี๋ยวพอดูพาร์ท 2จบก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าสมมติพาร์ทเนี้ยถ้าให้มันเป็นอาหารเราคิดว่ามันมีแบบรสชาติอะไรบ้างในพาร์ทนี้ผมว่ามันมีความร้อนอากาศเหรอหรืออะไร
อ้าวก็ที่ถามรสชาติมาอากาศเลย อ๋อโทษ รสชาติร้อนร คือ ส เป็น ชาติ อาหารที่ร้อนเหรอ เผ็ดร้อนเนี่ย เผ็ดร้อนได้ อ๋อเผ็ดร้อน อ้าวก็ฮอตไงผมแปลจากอังกฤษมาร สชาติร้อน โทษนะพี่ตามไม่ทัน นะ ก็คือสำหรับพี่สำหรับบิลกินคิดว่าเป็นรสชาติแบบเผ็ดร้อน แล้วก็จะมีรสชาติแล้วก็จะมีความเย็นด้วย เฮ้ยมีความเย็นด้วย ผมว่าพอมันเป็นกรุงเทพมันจะมีความแบบ ความเมืองมีความแบบ ความกลางคืนปะ ใช่อย่างในเทรลเลอร์ก็จะมีบางซีนที่เหมือนกับว่าเห็นโอเอ๋วอยู่ที่คอนโดเลยมันก็จะมีความเมืองมีความเหงามีความอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็มีหลายมีทุกรสชาติแหละผมว่าจริงๆแล้ว ก็จะมีทั้งแบบหวานก็น่าจะมีเนาะ มีครับหวานก็มีครับ ขมมีไหม ผมก็มีครับ เอ้ยเค็มมีไหม เค็มก็มีครับเพราะว่ามันก็มีทะเลไม่อาบน้ำอะไรเงี้ยครับไม่ใช่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็เค็มไง คืนนี้อีก3 ชั่วโมงจะฉายแล้วตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะครับ ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ได้แอบดูกันไปบ้างหรือยัง ดูแล้วครับ ดูไป เฮ้ยโอเค ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า รู้แล้วว่าคืนนี้แฟนคลับจะต้องเจอกับอะไร ใช่ครับดูตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วครับ แต่คือพี่กับบิวกินตื่นเต้นแต่พี่เชื่อว่าแฟนคลับตื่นเต้นกว่าอีกเพราะว่าพอเด็กดีไลฟ์บอกว่าจะมีแขกรับเชิญเป็น2 คนนี้นะทุกคนรีเควสมามากว่าอยากรู้ว่าอยู่กันมาเนี่ยจนถึงพาร์ท 2แล้วอะพีบิวกินมีความสนิทกันมากขึ้นแค่ไหนเราก็เลยแบบจัดเกมให้เป็นเกมที่พีกับบิวกินน่าจะเล่นกันมาเป็นครั้งที่3แล้ว ครับผม แต่ทุกครั้งก็คือจะต้องสนิทเพิ่มกันทุกครั้งคราวที่แล้วเราทำสถิติได้ไปเท่าไหร่นะพี่แพม ได้คะแนนเต็ม100หรือเปล่า เอ้ยรอบนี้ต้องเกินแล้วหรือเปล่า เมื่อเช้านี่ ใช่ ตอบมันตะข้อเลยนะฮะฉีกกันเลยครับเช้า จริงเหรอ ได้ฉีกกันยับเลย ตอนเย็นเราอาจจะดีขึ้นหรือเปล่า เป็นไปได้ครับต้องรอดู เอ้ยลองไม่ยากวันนี้พี่แพมเขามาแบบเบาๆใช่ไหมพี่แพม ใช่ ง่ายๆ เรื่องทั่วไปดินฟ้าอากาศ โอ ได้ เค เลย แต่รอบนี้เราไม่มีค้อนของเล่นไปให้ตีนะเรา ไม่เป็นไร เราให้ใช้มือแทน แล้วแบบ แถวนั้นมีอาวุธไหม พูดเล่นเราต้องถนอมร่างกาย เราเล่น ไว้ก่อนอ่า พร้อมหรือยัง ฟังกติ ให้ กา พี่ ก่อน แพ ไห ม ม อธิบายก่อนนิดนึงไหมพอเป็นพิธีกรุบกริบ โอเค เกมก็คือซีกันจริงป้านะคะ กติกาก็คือเนี่ย พี่จะถามคำถามแล้วนับ1 2 3ให้พีกับบิวกินตอบพร้อมกัน ก็ข้อไหนใครตอบผิดก็ถือว่าแพ้ แล้วเราจะให้มีแบบใครตอบผิดเยอะกว่า เราจะมีบทลงโทษเล็กๆน้อยๆด้วยในตอนท้าย ต้องตั้งใจเล่นนะ ได้ เฮ้ย ขอโทษนะ พร้อมไหม พร้อม พร้อม เกือบพร้อม จิ้ง แล้ว จกยังพร้อมเลยคิดดู จิ้งจกทักด้วยเหรอ เริ่มดีนะเนี่ยโอเค เริ่มข้อแรกเริ่มที่บิวกินนะคะ เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้ว โคตรพิเศษ แปลไม่ออกกีดกันบิวกินชอบเพลงไหนมากที่สุด ต้องตอบพร้อมกันนะ ได้ ได้ยัง ได้แล้ว นับแล้วนะ1 2 3 แปลไม่ออก เอ้ เฮ้ ย ย ถูกโอ้ยข้อแรกก็มาดีเลยทำไมถึงชอบเพลงแปลไม่ออกค่ะ จริงๆผมว่าเริ่มจาก vibes ของเพลงก่อนแล้วกัน ผมว่ามันเป็นเพลงที่ตรงกับรสนิยมของเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ทำเพลงอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมชอบเพลงทรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็จริงๆผมชอบความหมายของมันอะไรเงี้ยพอมันเหมือนเรามีความรู้สึกนึงแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่ว่าเรารู้ว่ามันมีแต่เราไม่เข้าใจมันอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยมันจริงๆมันคือความรักแหละถ้าพูดถึงในเพลงอะไรเงี้ยมันแต่ว่าผมว่าอันเนี้ยมันโรแมนติกดีมันเพียวอะครับคือจริงๆเรารู้ว่ามันมีอยู่โดยที่เราไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไร แต่ว่าวันหนึ่งเรามารู้ว่าเอ้ยมันคือความรักอะไรอย่างเงี้ยมันโรแมนติกแล้วมันก็แบบความหมายลึกซึ้งครับ แล้วพี่ล่ะพี่ชอบเพลงนี้ที่สุดเหมือนกันไหม พี่ชอบในทุกเพลงใช่ไหมครับ อืม พี่ว่าพี่ชอบก็ชอบแปลไม่ออกนี่แหละเพราะรู้สึกว่าอย่างเพลงอื่นๆอย่างเงี้ย มันจะมีความเฉพาะเนาะแต่ว่าแปลไม่ออกมันมีความเฉพาะในความหมายด้วยที่พี่รู้สึกว่าแบบมันก็ทัชพี่เหมือนกันครับ
โอเคข้อต่อไปตาพีพีบ้าง พีพีอยากเห็นใครในนาดาวมาโคเวอร์เต้นโคเวอร์เพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วมากที่สุด เลือกมา1 คน โอ้โหทำไมของผมมี4 ช้อยอันนี้แบบ 10 กว่าคนน่ะ นาดาวมี มี กี่ คนในนา เอง ดาวเยอะมาก นี่ยังไม่รวมพนักงานอีกนะ รวมด้วยก็ได้ เกิดเขาตอบฉีกไปทำไงอ่ะผมซวยเลย ตอบว่าพี่เอ๋ก็ได้ เอาแค่เป็นนักแสดงใช่ไหมครับ ใช่เอาเป็นนักแสดงเอาคนที่ทุกคนรู้จัก เอาคนที่แฟนๆจะรู้จัก ได้แล้วคน ได้ยัง ได้แล้วครับ นับแล้วนะ1 2 3 พี่โอนี่ไงนักแสดงเนี่ยนักแสดงไงนี่ฉีกเลยพี่โอ ก็บอกทุกคนรู้จักพี่บอก ตะกี้เขาบอกตะกี้บอกนักแสดงใช่ไหม โอ้ก็เต้นอยู่แล้ว อันนี้บอกอย่างนี้ขี้โกงนี่ โอ้ยเธอปกติเธอไม่ขี้โกงเลยบิวกิน ไม่เลยไม่มีเลยผมสุจริต ไม่รู้แหละถือว่าบิวกินตอบผิด เพราะว่าตอบไม่เหมือนกัน ได้เลยเจอข้อต่อไป ป่ะ ข้อต่อไปตามบิวกินบ้าง ถ้าเต้นไหนในเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วที่บิวกินชอบมากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราจะนับ1 2 3แล้วให้ทำพร้อมกัน ขอ1 ท่า ต้องเป็นท่าเต้นในเพลงนะห้ามแบบเอาท่าอื่นมานะบิวกิน ไม่ไว้ใจน้องเหรอ เราต้องดักไว้ก่อน เอาแล้วนะ1 2 3 เอาโกง เฮ้ย พี่โกงผมเล่นตามกฎ ถ้าเป็นเป่ายิงฉุบคือเรียกว่าออกช้านะ ผมไม่ได้ออกผมไม่ได้ดูเขาเลย ผมกำลังโฟกัสท่าเต้นของผมอยู่ต่างคนก็ต่างเต้นนะโกง มีสมาธิอยู่ตอนนั้นน่ะไม่ได้ดูหรอกว่าเต้นอะไร ได้ ข้อต่อไปตาพีพีบ้าง ถ้าสมมติว่ามีตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยหลุดออกมาจากแปรลักษณ์ได้พีพีอยากให้ตัวละครไหนมีชีวิตจริงมากที่สุด พาร์ท 1หรือพาร์ท 2ครับ พาร์ท 2ละกัน อยากให้ใครมาแบบมีตัวตนบนโลกของเราจริงๆ ได้ยัง ได้แล้วครับ โอเคนะแล้วนะ1 2 3 นี่อะไร โกงฉันเลย ดูดิพี่ดูดิ พี่ไม่ตอบเลยโกง พี่ดู รู้ ดิ เลยโกง ฉันว่าแล้วเล่นเกมนี้กับพวกเธอมันจะต้องเป็นแบบนี้ ผมไม่มีในใจแล้วพูดจริง จริงเหรอ พูดมาก่อนดิ เนี่ยแล้วก็ฉีกผมรู้ พูดพร้อมกันรอบนี้พอนับ3แล้วพูดเลยนะ โอเค สัญญากับพี่นะ สัญญา มาแต้มนับใหม่ 1 2 3 จ่าย ไหน อ้าว พร้อมกันเลยเห็นไหม อย่างนี้เลย จ่าย อย่างเงี้ย ตอนแรกผมจะบอกพี่จ่ายไงจะไม่รู้นะตรงไม่รู้ว่าผมจะตอบอันนี้อยู่แล้วไม่ผมจะโกงอะไรผมจะตอบอันนี้อยู่แล้ว คนที่ดูไลฟ์นี้นะคะ คิดว่าบิวกินโกงหรือไม่คอมเมนต์เข้ามานะคะ โกงไม่โกง เราจะนับคะแนนกันจากคอมเมนต์นะคะ ว่าโกงหรือไม่โกง ไม่มีโกงผมก็แฟร์ ไปข้อต่อไปเลย ข้อนี้ถามก่อนมาว่าทำไม ทำไมถึงเลือกใจ เพราะว่าใจในเรื่องนี้เขาอาจจะดีกับพี่อบในตัวจริงไงก็เลยอยากให้ แล้วให้พี่โอบหายไปเอาใจมาแทน อย่างนั้นเหรอ คอมเมนต์ในนี้ด้วยนะฮะ โอเคเอาใหม่ข้อต่อไปตาบิวกินบ้าง ถ้าสมมติว่าบิวกินเนี่ยมีน้องสาวที่รักมากๆอะไรเงี้ยบิวกินจะยอมให้ตัวละครไหนในแปรรักพาร์ท 2ผ่านด่านเข้ามาจีบน้องสาวเราได้ แบบใครที่เราจะแบบโอเคผ่าน โอเคอนุญาตให้จีบน้องเราอะไรอย่างนี้ ได้ยัง ได้มา เอาแล้วนะนับแล้วนะ1 2 3
พี่ โกหุ้น อ้าว โกหุ้นอ่ะโกหุ้น ทำไมถึงเป็นโกหุ้นนะ ก็เขาเป็นคนที่ caring อะครับเป็นคนที่มีความมาชัวร์แล้วก็เป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของคนในครอบครัวเป็นเหมือนเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม มีตอบเตะแล้วเดี๋ยวจะหาว่าอวยเป็นก็เลยเป็นโกหุ้นก็ได้พี่น้องกัน แล้วเมื่อกี้พี่พีบอกว่าใครนะ พี่น้าครับในเรื่องเขาชื่อพี่ท็อปตอนแรกพี่นึกว่าเขาจะตอบพี่น้าใช่ คือตอนแรกอาจจะตอบไปแหละ แต่พอได้ยินพีพีพูดไง ไม่มีผมเตรียมคำตอบไว้ในหัวแล้วผมคนสุจริต คนสุจริตจริง โอเคเข้าต่อไป ถ้าสมมติว่าให้พี่พีชวนใครก็ได้บนโลกนี้มาดูแปลรักฉันด้วยกันพาร์ท 2เนี่ยพี่พีอยากชวนใครมากที่สุด เดี๋ยวนะคำของผมเนี่ย มันกว้าง เจอ ทำไมอ่ะโล เอา ก เหร เรา อ มีแค่กี่คนเอ เขา ง ไม่ตอบอี โลกเรามีแค่ไม่กี่ล้านคนเอง ใช่ 7,000 ล้านคน 7,000แล้ว เอ คน อ เจอทีนี่มีอยู่4เพลงอย่างเงี้ยช้อย ไม่รู้แหละก็ต้องเดาใจให้ถูก ซีกันจริงเปล่าใช่ มันก็ต้องเลเวลยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเราเล่นกันมาเยอะแล้ว ใช่ เราพี่ร้องไห้เชียร์ถามมีพี่น้องไหมดูดีนะแล้วโลก เออเลือกมาคนหนึ่งเอาคนใกล้ๆตัว เอาคนใกล้ๆตัวก็ได้ เอาใครก็ได้ที่แบบให้มันตรงกันอ่ะ พีตอบใครอ่ะ เดี๋ยวบิวกี้เขาก็รอด รู้ได้ไงอ่ะ อ่ะได้คิดออกแล้ว นับมานะ 1 2 3 พี่ยง ไอ้บักโก้ ตอบไปแล้วพี่ยงมีเงี้ย โยงอะไรเขาถ่ายด้วยก็จะไปดูทำไม นี่เห็นไหมแล้วไม่ตอบนี่ตอนนี้ไม่รู้ได้ตอบอะไร จะตอบน้องเจ้านาย เห็นไหมเปลี่ยนเนี่ยอย่างนี้คือตอบช้าครับคุณผู้ชม ฟาวเหรอข้อนี้ฟาวเหรอ นี่แยกกันจริงนะเมื่อกี้ผมตอบนะไปย้อนดูนี่เงียบยื ทุก ม คนคอมเมนต์เข้ามาว่าใครผิดระหว่างพีพีและบิวกิน ก็ผมตอบเมื่อกี้ผมจะผิดได้ไงผมตอบเขายังไม่ตอบเลย เมื่อกี้พีตอบว่าใครนะ น้องเจ้านายครับน้องเจ้านาย ทำไมอยากให้น้องเจ้านายมาดูกับเรา เพราะเขาดูพาร์ทที่แล้วไงแล้วอยากให้เขาดูพาร์ทด้วยรู้ได้ไงวะ รู้แอบคุยกันอยู่ หุ้ย เอ้ย เขาอาจจะรอดูอยู่ก็ได้ตอนนี้เปิดที เขา วีรอนะ มีแบบว่าเขาเหมือนเห็นเขาถ่ายลงแล้วเขาแท็กมามั้งครับสักอย่างจำไม่ได้แล้วตั้งนาน โอเค เราก็เลยแบบเฮ้ยมาดูด้วยกันพาร์ทนี้มา เดี๋ยวแล้วข้อนี้ฟาวป่ะตอบช้าเป็นนาทีขนาดนี้อย่างนี้ฟาวไหม ฟาวมาพี่แพมแต่น้องพีน่ารักนะพี่ชอบ ให้คะแนนส่วนตัวเหรอพิศวาสเหรอ เอาแบบฟาวก็ได้เพราะว่าตอบช้า แต่ตอนเนี้ยคะแนนก็คือเสมอกันอยู่ แล้วก็แล้วไปเถอะตอบพร้อมกัน มาเสมอกันอยู่ไม่เป็นไร ตอบไม่ถูกหรอก เหลืออีกกี่ข้อ 2 ข้อ มา ข้อต่อไปตาบิวกินนะ ถ้าสมมติให้มอบรางวัลดีเด่น 1 สาขาให้พีพีบิวกินอยากมอบรางวัลอะไร จุดดีเด่น หน้าเธอแบบ ได้เร็วมากอ่ะ มาแล้วฮะนี่อยู่ในหัวแล้วฮะ เอาต่อแล้วนะ 1 2 3 ไร้สาระดีเด่น เอ๊ะ ทำไม มัน เมื่อกี้พีตอบว่าอะไร คนดีอ่ะคนดี คนดีดีเด่นมันมีรางวัลนี่ไหมพี่คนดีดีเด่น แล้วรางวัลไร้สาระดีเด่น เรื่องสาระที่เด่นเป็นพี่เหรอ มีไร้สาระดีเด่นไงรับไปเลย ทำไม โอ้โหจะต้องถามอีกเหรอฮะยาวนะเดี๋ยวจะไลฟ์เป็น3 ชั่วโมงนะอย่างนั้นอ่ะ จริงเหรอ คือเขาไม่มีส่วนที่เป็นสาระเลยเหรอ ล้อเล่นแซวกัน แซวหยอกอาจจะมีบางจุดที่เหมือนว่าเขาทำอะไรไปแล้วเราไม่ทำไงเราก็เลยบอกว่าก็ดีเนอะอย่างงี้มั้งก็เลยว่าประมาณนี้ แต่โดยรวมก็เป็นคนดีก็โอเคพอได้ คนดีอวอร์ดก็ได้คนดีอวอร์ดก็ได้ ก็ไม่รู้ให้ตามนั้น มาข้อสุดท้าย เราให้พีพีเอาคืน แล้วถ้าสมมติให้มอบ1 รางวัลให้บิวกินอยากให้สาขาอะไรดีเด่น คนอย่างบิลกินต้องได้รางวัลอะไร บิวกินจุดดีเด่น
ได้แล้วฮะ นับแล้วนะ1 2 3คนหล่อ คนหล่อเนี่ยตัดไปก่อน ขอฟังหน่อยพีพีพูดว่าอะไร พูดมากดีเด่น คุณมากดีเด่น จริงเหรอ ผมพูดแต่เรื่องที่มีสาระคุณเข้าใจไหม อ๋อ พูดเยอะแปลว่าสาระเยอะ เพราะว่าไม่พูดไร้สาระไง พูดมีสาระพูดเยอะก็ จริงหรือเปล่าพีพี เดี๋ยวก็ให้คนดูคอมเมนต์เลยว่าใครไร้สาระกันแน่ พวกเธอใช้คนดูฉันคุ้มมากเลยนะ อ้าวสร้าง engagement สร้าง engagement ดีมาก ได้คอมเมนต์ ดี คอมเมนต์มาบอก ว่าบิวกินไร้สาระจริงไหมไม่จริงหรอกพี่ไม่เชื่อบิวกินเป็นคนที่มีสาระจะตายในสายตาพี่ ต้องครับถูกต้อง เออ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย เฮ้ย อัน มี นี้ ข้ ข้ อ อ สุ สุ ด ด ท้า ท้าย ย จ จ ริงเหรอ ริง มา ๆให้คะแนนความสีไง อืม รอบที่เราให้เต็ม100รอบนี้เราให้เต็ม 1,000 0 ถึง 1,000 2 คนนี้สีกันเท่าไหร่ตอบพร้อมกันนะ 1,000 เลยเหรอ ใช่เพราะว่ามันต้องเลเวลอัพจากครั้งที่แล้ว เราเอา 7,000 ล้านนะเหมือนเมื่อกี้ ได้ไหมเดี๋ยว เกินไป ขี้เกียจจดหน่วยนับไม่ถูกขี้เกียจจดหน่วย 1,000 โอเคเอาละนะ1 2 3 เต็มแล้วเต็มเท่าไหร่นะ เต็ม 1,000เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินแล้วเนี่ย ไม่ได้ยิ โก นเหรอ งปะเนี่ย ถามว่าเต็มเท่าไหร่ เต็ม 1,000 มา เฮ้ยเขายังไม่ได้ยินหรือเปล่าเมื่อกี้เขาพูดอยู่ ผมพูดว่าอะไร ผมให้1,000อยู่แล้ว เฮ้ย ผมไม่1,000อยู่แล้ว ผมไม่1,000อยู่แล้วเพราะผมไม่มีอะไรที่ผมจะกักไว้อยู่แล้ว ผมให้เต็มทุกทีผมให้เต็มบ้าง พี่ แต่ พี ว่า ล่ะ หรือมี ให้เท่าไหร่เมื่อกี้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อะไรนะครับ พีให้เท่าไหร่เมื่อกี้ 995 หายไป 5 คะแนน หัก5 คะแนน หักค่าแล้วพูดมาก ถ้าวันไหนนั่งเงียบๆจะให้ 1,000 เอาไปเลยเนี่ย5,000เลยปะ อันนี้คะแนนหรือเงิน เงินด้วยเอาเงินไปด้วยแถมเงินด้วย ไม่ได้แต่วันนี้เราต้อง ไม่สาระไปละดูดิ เอ้ยน่ารักมาเราต้องสรุปคะแนนมาพี่แพม ผลก็คือตอบผิดกันเยอะมาก ตอบถูกก็คือเสมอกันคนละข้อ ไม่แต่ก็เลยแบบ จริง แต่เขาก็สีกันจริงๆไง ก็คือเต็มพันก็คือเป็นพันเลย995ไปเลย เก่งจริงๆนะพี่เนี่ย ๆพี่พยายามช่วยอยู่ เราก็จะได้ไม่ต้องทำโทษกันไง หรือว่าอยากโดนทำโทษ ไม่เอา โอเค จะบอกว่าช่วงต่อไปเนี่ยแล้วพี่จะถามคำถามจากในไลฟ์ซึ่งทันทีที่พี่บอกว่าวันเนี้ยจะมีเปิดรับคำถามจากทางบ้านอะคำถามโผล่มาเยอะมาก เยอะแบบเยอะมากๆพี่ก็เลยเลือกมาวันนี้20คำถามจากแฟนคลับที่ฝากเอาไว้ให้พีพีแล้วก็บิวกินพร้อมจะตอบไหม พร้อมเลยครับ ถามได้เลยครับ คำถามอะไรก็ได้ ถามได้เลยครับ เอ้ยมาข้อแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มีตัวอักษรขึ้นไหมคะชึดึมถ้าสมมติทักคู่เป็นนักมวยแล้วต้องขึ้นชกกันเอง คิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะคะ จากน้องพิซซ่าคริสตัล ผมไม่สู้คน ผมจะไปชนะเขาได้ไงผมไม่พูดยอม เลย ผมไม่เขาต่อยผมจนผมร่วงเลย เอ้ย อันนี้จะมีสาระหรือเปล่า อ้าวผมพูดจริง คอมเมนต์มา ไม่สู้เขาหรอกผมเป็นคนยอม คอม คน เมนต์ ผมเป็นคนยอมคนผมไม่สู้อยู่แล้ว พีถ้าเกิดบิวกินขึ้นไปบนสนามมวยแล้วยืนเฉยๆเลยให้เราต่อยไหม ต่อย ได้พี่ได้คำตอบแล้ววันนี้ไปข้อต่อไปข้อ2บิวกิ้นกับพีพีคิดว่าตัวเองเป็น introvert หรือ extrovert คะจากน้อง Sky is blue for you ผมว่าผมน่าจะเป็น extrovert นะ เนอะนี่ก็น่าจะเป็น PP ก็น่าจะเป็น extrovert เหมือน ค กัน รับผม เป็น extrovert กันทั้งคู่ งั้นเราไม่น่าจะมาอยู่ตรงนี้ได้นะ เราน่าจะแบบเขินๆอยู่นะอาจจะ แม่อาจจะเป็นคนเงียบๆก็ได้ ใช่ เทเบิร์ดอะไรเงี้ย อ๋อ ก็คือเป็นคนที่แบบชอบเข้าสังคมอะไรโอเค เจอแฟนคลับเจอที่ไหนมาทักได้เพราะเราเป็น extrovert ทักได้ครับทักได้ ทักได้ มาข้อ3ต่อไป
ถ้าโลเคชันพาร์ท2ไม่ใช่กรุงเทพแล้วให้บิวกินกับพีพีลองเขียนบทใหม่ให้หน่อยนึงอยากเห็นเต๋กับโอเอ๋วไปอยู่ที่ไหน ถ้าไม่ใช่กรุงเทพ อยากไปทะเลอ่ะแต่แถบยุโรปอ่ะ อย่าไปญี่ปุ่น หรอชอบญี่ปุ่น ไปทะเลแต่ต้องไปแถบยุโรปด้วยเหรอ ใช่มันแบบทะเลเย็นๆอ่ะ อิตาลีอย่างเงี้ยเหรอ อืม ซิซิลีซาร์ดิเนีย ทะเลเลย อยากไป ไปแบบ เย็น ซานโตรินีกรีซอะไรเงี้ยเหรอ ตอนนี้ร้อนปะ ร้อน แต่หน้าหนาวมันก็เย็น ทะเลเย็นๆไปนี่ไหมแอนตาร์กติกา แอนตาร์กติกาเหรอมันไม่ยุโรป ไปอยู่กับ อีก มีสาระไหมคอมเมนต์ เธอว่าฉันเหรอ พิธีกรเหรอ ทำไมมันเข้าตัวฉันแล้วอ่ะนี่อยากไปทะเลเย็นๆยุโรปบิวกินบอกว่าอยากไปไหนนะ ญี่ปุ่นก็มันเป็นเมืองมันจะไปทะเลอะไรหรอก ญี่ปุ่นก็มีทะเลไปเจอกันครึ่งทางไปทะเลเย็นๆที่ญี่ โตเกียว ปุ่น ไม่ใช่ทะเล ต้องไปโตเกียวด้วย ต้องไปโตเกียวมันจะได้แบบเป็นเมืองไงเพราะว่าเมืองโตเกียวเนี่ยชอบมากเลยเวลาถ่ายฟิล์มฟูจิมันจะแบบน้ำเงินแล้วมันดูเหงาดี อยากแบบพาเต๋กับโอเอ๋วไปถ่ายรูปกันที่นั่น ฮะ น่าจะเป็น ส่วนตัวฮะ ส่วนตัวละนั่นแหละ ปาข้อ4เลยบิวกิ้นกับพีพีเคยดูดวงไหมคะ ถ้าเคยดูเนี่ยทั้งคู่เชื่อไหม เชื่อเรื่องดวงไหม ถ้าเรื่อง จาก ดี น้อง ๆเชื่อ PPTAPPP อะไรนะ บอกว่าถ้าเรื่องดีๆก็เชื่อ ถ้าเรื่องไม่ดีก็ไม่เชื่อ แบบไม่อยากเก็บมาคิดมากอะไรเงี้ย ถ้าทายว่าอาทิตย์หน้าเราจะซวย ไม่เชื่อ ไม่จริง ไม่แม่น อาทิตย์หน้าเราแบบถูกหวยแน่นอน ถูก โอเค เป็นจริงได้ไงอ่ะ ไม่เล่น บิวกินล่ะ ผมเคยดูนะคือจริงๆไม่ได้เป็นคนเชื่อขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเคยดูเหมือน ผมเรียนธรรมศาสตร์เนี่ยตอนนั้นมันแบบดูดวงเยอะอะไรเงี้ยตอนปีหนึ่งกลัวแล้วก็เหมือนเข้าไปดูอะไรเงี้ยแต่ผมแบบแปลกอย่างคือผมเป็นคนดูดวงแล้วไม่เคยดีเลยครับมันจะแบบ ถามอะไรก็แบบโดน ด หม ว อง ไม่เคยดีเลย คือแบบอนาคตอยู่ไม่ติดบ้านเป็นผู้นำใครไม่ได้อะไรเงี้ยผมก็แบบนั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าบางอย่างที่เขาพูดมันก็ไม่เห็นจริงเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมก็รู้สึกว่า คือถ้าเกิดว่าเราไปดูแล้วมันดีมันทำให้เราเหมือนเหลิงกับมันหรือเปล่าถ้ามันทำให้เราไม่ดีมันทำให้เราเสียกำลังใจผมรู้สึกว่า เราดูผลลัพธ์จากเหตุของมันหรือสิ่งที่เราทำจริง ๆ ดีกว่าอะไรเงี้ยครับ ตัวเราเป็นคนกำหนดดีกว่า ใช่ เฮ้ยคมอันนี้มีสาระนะ ที่ถามออกไปทางไร้สาระนิดนึง ข้อต่อไป ฮะ ในแปรรักฉันด้วยใจเธอเนี่ยจะเห็นว่ามีการใช้สีในการสื่อสาร แล้วก็แสดงความเป็นตัวตนต่างๆใช่ไหมเยอะมาก แล้วส่วนตัวเรา2คนคิดว่าสีไหนที่สามารถ represent ตัวเราได้บ้าง สีขาว อย่างบิวกินคิดว่าสีอะไร สีดำครับ สีดำเหรอ เพราะเราเป็นคนมืดมน ไม่รู้เลยพิเศษยังไงรู้แต่ว่าชอบสีดำ ได้บิวพีล่ะ พี่ชอบสีขาวครับ เฮ้ยเป็นสีขาวกับด เพราะว่าสีขาวเนี่ยเราสามารถเติมสีอะไรลงไปก็ได้ ำอ๋อ ไม่ใช่เขาเป็นสีขาวเพราะเวลาเขาพูดถึงสาระเนี่ยกระดาษโล่งเป็นสีขาวไม่มีสาระเลยสีขาวโล่ง พี่ตุ๊ก ฟ้องเลยนะ แซว ไปข้อต่อไปมาบิลกินกับพีพีให้ความสำคัญกับคันสัญญามากน้อยแค่ไหนคะจากน้องลิตเติ้ล BKPP มาก มาก มากเลยเหรอ มากครับ ถ้ามีคนมาผิดสัญญากับเรารู้สึกยังไง ดูดิมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมนะหมายถึงการที่เราพูดว่าเราจะทำอะไรแล้วทำไม่ได้ ก็คือถ้าทำไม่ได้ไม่ต้องมาสัญญาแบบนี้ ใช่ถูกต้องครับ พีพีคิดเหมือนกันไหม ก็ที่จริงคิดเหมือนกันครับรู้สึกว่าคำสัญญามันเป็นคำที่ก่อนเราจะสัญญาเราต้องคิดแล้วว่าเราทำไมเราถึงสัญญาเขาเพราะฉะนั้นถ้าสัญญาไปแล้วก็เราควรรักษาคำสัญญาไว้อะไรอย่างนี้มากกว่า แสดงว่าบิลกินกับพีพีถ้าเกิดไปพูดสัญญาอะไรกับใครก็คือทำแน่นอน ทำครับ แต่เดี๋ยวหลังๆไม่ค่อยสัญญาเพราะว่า
ไม่ค่อยมั่นใจทำได้เปล่า แฟนคลับเขาเคยสัญญาอะไรกับเราไว้บ้างมาทวงกันได้ในคอมเมนต์เลยนะ เลยก็ว่าตายแล้วมีหลักฐานหรือเปล่า คำถามต่อไปมา ถ้าต้องเตรียมอุปกรณ์หนึ่งอย่างสำหรับดูแปลรักพาร์ท2 EP 1ในคืนนี้ ทั้งคู่จะเลือกเตรียมอะไร คือผมพูดเป็นแพ็คแล้วกันผมว่าจริงๆถ้าจะดูไปแล้วเนี่ยเราต้องมี อ่ะ โทรศัพท์ Oppo ที่ใส่ซิมเน็ต AS ครับแล้วก็เรานมเมจิมาคอยกินตอนที่เราดูซีรีส์ด้วยอะไรเงี้ยแต่บางทีว่าถ้าเกิดว่าจะไปซื้ออะไรเพิ่มมันจะดูเพิ่มก็ต้องขับ Honda Scoopy i แต่ถ้าเกิดว่าขาดตกห้องอะไรก็สั่งได้ผ่าน Lazada ก็สั่งได้ตามใจแล้วก็ พี่ฝากถามนาดาวหน่อยสิว่าพี่ส่งบินเรียกเก็บค่าโฆษณาได้ที่ไหนอะ เธอขายเก่งมาก Oppo นี่ได้ทั้งไทยและจีนเลยนะฮะได้เลย เหร นะ อเตรียมไว้ดูไปทวิตไปแบบนี้ EP แรกต้องแบบเตรียมทิชชู่มาซับน้ำตาหรือยัง หรือเตรียมหมอนมาจิก ต้องไปสั่งที่ไหน Lazada ต้องสั่ง Lazada นะ Lazada เท่านั้น ต้องไปสั่งซื้อที่นั่นนะ ใช่ครับ คือเตรียมอะไรก็ได้แต่ต้องสั่งซื้อมาจากร้านนี้ Lazada ครับ โอ โอเคข้อต่อไป ทุกคนคิดว่าได้สาระไหมคอมเมนต์ค่ะ ข้อต่อไปเลยบิลกิ้นรู้สึกเหนื่อยกับความหล่อของตัวเองบ้างไหมคะ ไม่เหนื่อยแน่นอนผมไม่บอก คือมันก็ เนี่ยอย่างนี้มีสาระไหมคอมเมนต์ ไม่ต้องพูดเลยอ่ะ ผมว่าจริงๆมันก็เหนื่อยแล้วครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราเกิดมาเป็นแบบนี้เราเกิดมาแล้วเราเกิดมา มันก็เกิดไม่ได้อะเนาะ เนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับถึงแม้ว่าจะมีคนพูดมากมายเกี่ยวกับว่าหน้าตาของผมเกี่ยวกับคนมาชมอะไรคนอิจฉาหน้าตาผมบ้างเราเกิดมาแล้วอย่างนี้เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับมันนะก็นะไม่รู้จะพูดยังไงก็หนักใจก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็อยู่กับมันให้ได้นะ ถ้ากันใหญ่ พี่เข้าใจพีนะพี่อยากให้เขา5,000อ่ะ คอมเมนต์เลย เข้าใจพี่นี่มาถามผมอีกฮะมีคนยกมาถามผมเองนะ คำถามต่อไปเป็นคำถามของบิวของพีบ้างมา ให้พี่แพมอ่านหน่อยสิ ในไซต์สตอรี่โอเอลมีอาการคิดถึงบ้านอยากรู้ว่าตอนที่พีไป exchange เนี่ยมีอาการแบบนี้บ้างไหมคะแล้วมีวิธีการแก้ยังไงบ้างจาก PJJNBK ที่จริงตอนไปก็มีนะครับมีอาการโฮมซิกบ้าง ที่แบบอยากกลับบ้านรู้สึกว่าแบบพอเรามาอยู่สังคมใหม่แล้วมันไม่มีครอบครัวมันไม่มีเพื่อนที่แบบเข้าใจเราเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเลยเหมือนเราต้องมาสร้างสังคมใหม่ๆที่เนี้ยก็มีความรู้สึกแบบอยากกลับบ้านคิดถึงบ้านบ้างตอนแรกที่จริงอ่ะจะกลับก่อนด้วยแต่จริงวิธีที่แบบจะอยู่กับมันให้ได้คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ครับแล้วหมายความว่าเราต้องไปเริ่มคุยกับเขาก่อนนะไม่ใช่ว่ารอเขามาคุยกับเราอย่างเดียวอะเพราะว่าสุดท้ายถ้าเราไม่เข้าไปหาเขาหรือเราไม่เปิดประตูของเราไปแบบให้เขาเข้ามามันก็แบบเราก็ไม่มีเพื่อนหรอกอะไรเงี้ยครับ เราก็ต้องลดกำแพงของตัวเองลงแบบนี้ ล็อกห้องเขาเพื่อนเข้ามาไม่ได้เปิดประตูมาไม่ได้ล็อกห้องไว้หรืออะไรแล้วกินข้าวอย่างนี้ทำไงมันแบบไม่ออกจากห้องเลยโอนเลย 5,000 ตอนนี้ ไปคำถามต่อไปมาเดี๋ยวจะไม่ทัน บิลกินจากพีคิดว่าสิ่งสำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ของการเป็นคนรักกันคืออะไรคะจาก GAM อ่านว่าอะไรแก้ม NTNR โอเค ผมว่ามันคือการปรับจูนเข้าหากันแล้วก็พยายามทำความเข้าใจกันไปเรื่อยๆมั้งครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆเราทุกคนมันเติบโตแล้วเรียนรู้ตลอดเวลาเราเปลี่ยนไปตลอดเวลาครับสำหรับผมนะผมว่าจริงๆเราทุกคน coming of age ตลอดเวลาเราโตขึ้นตลอดเวลาแล้วเราก็เปลี่ยนไปตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จูนกันตลอดมันเหมือนเรายิ่งออกห่างกันเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่เคยกลับมาจูนกันให้เรากลับมาเข้าใกล้กันเลยอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คงจะค่อยๆไม่เข้าใจกันมากขึ้นเรื่อยๆเพราะจริงๆแต่ละคนก็คงจะมีอะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้นมีเรื่องอะไรต่างๆที่เปลี่ยนไปมากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าถ้าเราเข้าใจกันเอา
เอาตัวเราไปเอาใจเขามาใส่ใจเราอะผมว่าสิ่งนี้สำคัญ อืม อืม ก็คือเราต้องปรับหากันด้วย เอาใจเขามาใส่ใจเราแบบนี้ โอเค พี่เห็นด้วยไหม ก็ที่จริงก็คล้ายๆกันก็คือมันคือความเข้าใจมากกว่า มันคือการที่เราพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจกันนะครับว่าเรามีตรงกลางให้กัน เราพูดแบบเรามีปัญหาอะไรเราคุยกันตรงๆอะไรอย่างนี้มากกว่า โอเค เลิศไปข้อต่อไป ทั้งสองคนให้คะแนนการแสดงของตัวเองในพาร์ท 2หน่อยได้ไหมคะพอได้ยินพี่หยงบอกว่าการแสดงดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะอืม มาเต็ม10คะแนนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ พอถามคืนก่อนอันนี้พี่ยงชมทางไหนนะฮะได้ตามดูหน่อย เฮ้ยเขาชมก็ดีแล้ว เหรอ เออ ได้ยินที่ไหนวะทำไมไม่ค่อยคุ้นเลย ดีแล้วหรือดีอยู่ ดีอยู่ ดีอยู่แปลว่า ดีแล้วไม่ดี ไหนให้คะแนนตัวเองกันหน่อย10คะแนนให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ดีรอบนี้ โอ้ผมให้คะแนนความตั้งใจดีกว่า อืม ถ้าพูดถึงความตั้งใจผมรู้สึกว่า เราเต็มร้อยอ่ะ ทั้งคู่อยู่แล้วแต่มาถึงผลลัพธ์ผมว่าให้เรายังไม่ได้ดูเต็มๆด้วยอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูแล้วกลับมาตัดสินพวกเราดีกว่าให้คะแนนพวกเราดีกว่า ผมให้คะแนนเท่าไหร่ สอง คืนนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนคอมแบบว่าแฮชแท็กกันมาเลย ใช่ฮะ ได้10อยู่แล้ว มาข้อต่อไปเลย เต็มเท่าไหร่ฮะเต็มพันเหรอหรืออะไร เธอพูดเองนะ นี่มีอะไรอีกไหมที่อยากทำด้วยกันแต่ยังไม่มีโอกาสได้ทำจาก BK Insta เราทำอะไรไหม พีมีไหมอะไรที่อยากทำกับเขาหรือไม่มีแล้วไม่อยากทำอะไรแล้ว ก็เหมือนทำทุกอย่างหมดแล้ว อ๋อเหรอ จริงๆมีเราคุยว่าเราเคยอยากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกัน อ๋อ ไม่ไปเลยโควิดครับผม บิวกินล่ะ ก็อยากไปเที่ยวต่างประเทศครับจริงๆทีพีเขาจะชวนไปเที่ยวต่างประเทศตลอดอะไรเงี้ยช่วงแบบทำงานหนักๆอะไรเงี้ยเหมือนพอมีโอกาสพักก็อยากเหมือนกับว่าไปพักผ่อนกันสักอาทิตย์2 อาทิตย์อะไรเงี้ยชวนคนอื่นๆไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไปสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่านี่ก็ ก็ โค รอ วิ ส ด ถานการณ์ดีขึ้นก่อนเนาะ ครับนี่ก็ ก็คงได้ไปกัน ปีครึ่งแล้วตั้งแต่ผมไม่ได้ไปต่างประเทศเลย ตั้งแต่ ปีใหม่ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็ อ่า ผมว่าทุกคนแหละ เกือบ ก็คง แล้ว อยาก ใช่ สิ่งนี้แหละ โอเค มาข้อต่อไป ทั้งคู่อยากเห็นอีกฝ่ายแสดงบทบาทแบบไหนอีกบ้างคะ จากน้องโชโกวานิโอ คนใบ้อะคน พจมาน คนใบ้ พี่เข้าใจพีอยู่นะ พี่ตอบว่าอยากเห็นเขาเล่นเป็นอะไรนะ ไม่ต้องนี่ก็ได้ ไม่ต้องเป็นคนใบ้ก็ได้หมายความว่าเป็นคนเป็นอะไรก็ได้ที่พูดไม่ได้อะ เป็นนางเงือกแหมแอเรียลที่โดนดูด ไงมันท้าทายเห็นเปล่ามันเล่นยากนะ ท้าทาย แต่บิวกินบอกว่าอยากเห็นพีเล่นอะไรนะ เป็นพจมานครับ คืออยากเห็นเขามี2คนเหรอ บางทีอยากเห็นเขาเล่นจริง ๆ ว่ามันจะเป็นยังไงไง แล้วเราจะเล่นเป็นอะไรในเรื่อง ชายใหญ่ชายกลางหรือชายน้อย ใช่น้อย ผมไม่เล่นผมไม่เล่นเพราะว่าผมดูดีกว่า อะไร ไม่มีอะไรครับ ผลมันเป็นต้น นี่ แล้วมันมี กระ ลู ลอก กระลอกมันดันลงมาก ระลอกทำ พี่ สิ่ง นาดาวนี้อยู่ในส่วน ลูกอะไรอ่ะ ลูกขนุนโดดลงมา เรื่องกระดูก เอาไปข้อต่อไปเลยก่อนที่น้องจะไปอยู่กับลูกขนุนนะกลับมาก่อน ข้อต่อไปก็คือให้เลือกสีผมให้อีกคนเป็นสีผมที่เราอยากเห็น จากชื่ออ่านยากมากไม่เป็นไรข้ามไป ไม่ต้องพูดชื่อก่อนนะครับ ผมจะได้รู้ว่า I love you Jubbie SP โอเค โอเค ผมอยากเห็นเขาทำผมสีสับปะรดนะครับ ที่เป็นสี สี เหลือง สับปะรด ๆโกนสกินโกนเกรียนใช่ไหมรอบๆแล้วก็ทำเป็นตารางแล้วย้อมสีเหลืองใช่ไหมแล้วก็ทำเป็นพุ่มตรงกลางเป็นสีเขียวก็เป็นหัวสับปะรดนะครับ เฮ้ยพี่ก็อยากเห็นจริง เรื่องหน้า พี่อยากเห็นบิวกินทำผมทรงสีอะไร สีอยากเห็นสีเขียวนะ สีเขียวเหนียวซับ
นั่นโจ๊กเกอร์เหรอ อยากเห็นสีเขียวอยากได้แบบสีเขียวแบบเขียวใบไม้อะไรอย่างเงี้ย ผมรอดอยู่แล้วผมนะผมไปสีไหนผมก็รอดจริง เพราะว่า ฮะ ผมรอไงโอ้โห โอเค สุดยอด เขียวอ่ะ ดูทีเขียวไร้สาระพี่บางพี่คุยไร้สาระเสียเวลา ไปข้อต่อไปมาเหลืออีก5 ข้อทันไหมนี่ทัน คิดว่าอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้เราอยากมองอยากรู้จักอีกฝ่าย เพราะอะไรจากน้องแบมแบมบูบอกเสน่ห์ของ แล้วกันครับ ใช่แบบสิ่งที่พีพีรู้สึกว่าแบบเป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราแบบอยากรู้จักบิลกินแล้วก็เสน่ห์ของพีพีที่บิลกินรู้สึกว่าทำให้อยากรู้จักพีพี พี่ว่าเรื่องพูดเยอะของเขาเนี่ยแหละที่เราจะทำให้เราอยากรู้จักครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราเวลาเขาพูดบางครั้งมันมีสาระนะหมายความว่าเขาพูดเยอะแต่ว่าให้พูดในเรื่องที่มันมีสาระหรือว่าเขาพูดแบบลงดีเทลอะไรเงี้ยเวลาเขาลงดีเทลอะไรสักอย่างแล้วเขารู้จริงแล้วเขามั่นใจอะไรเงี้ยอันนี้มันดูมีเสน่ห์ครับ อืม ดูทำหน้าบิลกินล่ะเสน่ห์ของพีพีที่เราแบบทำให้เราอยากรู้จักคือ ผมว่าน่าจะเป็นความไร้สาระมั้งฮะมันว่าบางทีเราเห็นแล้วเราก็อันนี้ไร้สาระจริงๆเลยไปพูดอะไรเป็นข้อมูลให้มันบ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ขออนุญาต educate คุณพีพีครับแบบนี้ แซวเล่น นะหยอก คนเขาเป็นคนแคร์คนครับเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างโดยสัญชาตญาณของเขาเลยนะคือเขาเป็นคนที่คือเรารู้สึกได้เราสัมผัสได้เวลาเราอยู่ใกล้ๆเขาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเขาอะเขาจะแคร์คนที่อยู่รอบๆตัวเขาโดยธรรมชาติอะโดยที่เขาไม่ได้พยายามไม่ได้ประดิษฐ์ไม่ได้อยากจะเป็นคนแบบนั้น แต่ว่าเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างหรือว่ารักคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยโดยธรรมชาติ แล้วคนรอบข้างก็จะรักเขาในตอนแรก แล้วพอจะยิ่งรู้จักไปก็จะยิ่งรักเขาขึ้นไปอีกเห็นไหมเดี๋ยวสับไปสับมาพูดให้มันงงเดี๋ยวก็คมเองฮะถูกต้องฮะป่ะข้อต่อไปมาบิลกิ้งพีพีคิดว่าถ้าทุกคนต้องเปลี่ยนไปแล้วสิ่งไหนที่ไม่อยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลง ทุกคนนี่คือคนอื่นๆเหรอครับหมายความว่าถ้าเกิดสมมติทุกคนในโลกเนี้ยต้องเปลี่ยนไปแต่ว่าสิ่งไหนที่เราไม่อยากให้อีกฝ่ายเนี่ย2 คนเนี่ยเปลี่ยนไปสิ่งที่บิลกินไม่อยากให้พีพีเปลี่ยนมันเปลี่ยนไปอะไรที่ไม่อยากให้พีพีเปลี่ยนผมว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ผมบอกเมื่อกี้แหละความแคร์คนรอบข้างของเขาอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วมันมีเสน่ห์แล้วมันก็เป็นคนที่เป็นที่รักของทุกคนเลยเงี้ยเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนที่เหมือนใส่ใจในรายละเอียดของคนรอบตัวยิ่งใกล้ชิดเขาจะยิ่งรู้สึกว่าเขาแบบให้ใจกับคนที่ใกล้ตัวเขามากๆอะไรเงี้ยเขาเหมือนแบบหูแดงเลยหนีบนะโอ๊ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือคนที่ใส่รอบตัวมากแล้วก็แคร์คนรอบตัวมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือนมันพิเศษอ่ะคือเขาคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองในบางครั้งอะไรเงี้ยโดยสัญชาตญาณแบบนั้นก็อยากให้แบบไม่เปลี่ยนไปฮะโอเคพี่ล่ะอะไรในบิลกินที่แบบอยากให้เปลี่ยนก็มีเยอะนะฮะอันนั้นไว้นอกรอบพี่ว่าความหวังดีมั้งความหวังดีของเขาที่เขามีให้คนอื่นคือเขาเป็นคนหวังดีกับคนอื่นนะหมายความว่าเวลาทุกครั้งที่เขาพูดถึงเขาจะแบบพูดไร้สาระพูดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจิตใจลึกๆของเขาก็คือแบบลึกมากๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมากด้วยคือลึกๆเนี่ยเป็นคนหวังดีใช่แต่ว่าลึกมากๆเลยนะเฮ้ยแต่เราก็มองเห็นในส่วนที่ลึกมากๆนั้นเพราะว่าเราสีกันไงเราไปขุดมาเป็นเจอขอบคุณฮะโอเคข้อสุดท้ายมาคิดว่าใครเป็นเด็กดีกว่ากันคะจากคุณเดอะซันดาเลก็เขานะเขาน่าจะเป็นเด็กดีกว่าเฮ้ยเรายอมรับไหมตำแหน่งนี้ไม่ผมว่าจริงๆคำว่าดีหรือไม่ดีมันไม่มีคำนิยามเอาแล้วเรานิยามคำว่าดีไม่เหมือนกันจริงๆผมเชื่อว่าจริงๆทุกคนน่ะสำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเราทุกคนก็มีนิยามคำว่าดีหรือมีคนที่มันเป็นแบบที่เราอยากจะเป็นผมเชื่อว่าทุกคนก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเองคิดว่าดี
ที่สุด แล้วเราก็จะเป็นแบบนั้น บางคนดีที่สุดอาจจะเป็นมีความสุขที่สุด บางคนดีที่สุดอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จที่สุด บางคนมีดีที่สุดอาจจะเป็นคนที่เวททุกอย่างได้พอดีที่สุด ผมไม่รู้ผมรู้สึกว่าจริงๆทุกคนเป็นคนดีในแบบ ทุกคนเป็นเด็กดีในตัวของตัวเอง ใช่ PP ก็เป็นเด็กดีเหมือนกัน ตอบข้อนี้ได้ไหม ก็ใครเป็นเด็กดีกว่ากันผมว่า ขึ้นอยู่กับมุมมองไงใครมองเขาก็มีสิ่งดีเยอะถึง เอา แม้ อย่างนี้ ถึงบางคนจะไม่เห็นแต่ผมก็พูดได้ว่าเขาก็มี แต่อาจจะไม่เห็น ลึก ผมก็รับประกันได้ว่ามีเขาเป็นดี แฟนคลับเม้นต์มาเลยดีกว่าว่าใครเป็นเด็กดีกว่ากัน ว่าเรามองเห็น ว่าใครเป็นเด็กดีกว่ากัน มาโอเคครบแล้วคำถามจากแฟนคลับจริงๆมี20แต่ว่าเวลาตอนนี้ก็คือหมดแล้วก็เลยตัดเหลือ18ต้องขอโทษแฟนคลับที่เหลือด้วยเนาะไว้โอกาสหน้าแล้วก็คงจะได้คุยกันอีกยังไงให้บิลกิ้นกับ PP ฝากเลยดีกว่าสำหรับผลงานของเราในตอนนี้หรือว่าอะไรที่กำลังจะมีต่อไปว่ามาครับผมก็อีก2ชั่วโมงนะครับกับแปลรักฉันด้วยใจเธอพาร์ท 2ครับ2ชั่วโมงนิดๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้ดูแล้วรอกันมา6เดือนเนาะนี่ก็วันนี้แล้วคืนนี้แล้วอีก2ชั่วโมง นิดเดียวอยากให้ทุกคนแบบฝากทุกคนติดตามกันนะครับแล้วก็จะมีผลงานอะไรอีกบ้างใน BKPP Project ก็จริงๆก็ที่ประกาศไปแล้วตอนนี้ก็จะมีแฟนมีตแล้วก็โฟโต้บุ๊กนะครับไซน์โฟโต้บุ๊กที่มีเปิดให้เหมือนกับว่าสุ่มเข้ามาได้ไปตามจังหวัดต่างๆเป็นแฟนไซน์ครับ ใช่เป็นแฟนไซน์ เป็นตามจังหวัดต่างๆด้วยใช่ครับ แต่ว่าจริงๆ BKPP Project มันจะจบสิ้นปีครับก็อาจจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกหรือว่าอาจจะมีอะไรที่ถูกตัดทอนไปอีกหรืออาจจะด้วยสถานการณ์เนาะใช่ด้วยสถานการณ์คือผมจะบอกว่าอย่างแฟนมีนี่เราก็เลื่อนไปเรื่อยจริงๆเราทุกคนเนี่ยก่อนที่จะถึงวันงานทุกครั้งเรามีการแพลนอะไรไว้เหมือนอย่างรอบแรกเลยเราเตรียมไว้หมดแล้วด้วยซ้ำเรามีการประชุมกันแล้วว่าเราจะมีอะไรบ้างสุดท้ายมันเราต้องเลื่อนเราก็มีการเปลี่ยนแผนตอนแรกเราจะจัดเป็นออนไลน์ดีไหมแล้วเราก็คือจริงๆผมว่าทุกๆคนน่ะกำลังคิดแล้วก็หาสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกๆคนอยู่ครับก็อาจจะประกาศเลื่อนหลายรอบหน่อยก็อดใจรอนิดนึงครับผมก็พอถึงวันนั้นเราก็จะทำเต็มที่แล้วก็ไม่ให้เสียเวลารอนะครับผมโอเคตามนั้นก็เรียกว่าติดตาม BKPP Project เอาไว้ว่าจะมีอะไรอีกเนาะโอเคขอบคุณน้อง PP กับบิลกิ้นมากสำหรับวันนี้ค่ะแล้วคืนนี้เนาะอีก2ชั่วโมงรอดูพร้อมกันเดี๋ยวพี่ก็จะดูด้วยเหมือนกันได้ครับโอเคบ๊ายบายค่ะ